สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดำซิ่งดินด่วนครับผมคลิปนี้จะพาเจ้ายักษ์ครับไปลองใส่ดินกันหน่อยครับนี่เราติดตั้งชุดเลดเรียบร้อยครับเห็นไหมก็ไม่รู้จะเข้าตา FC หรือเปล่าครับผมปะนี่ก็ม้าขาวก็จะไปด้วยครับเร็วมันจะเร่งอยู่นั่นแหละอ๋อสงสัยลมยังไม่เต็มลมรั่วครับน้องมะนาวก็จอดไว้ก่อนครับเลยคอยเอาไปตั้งปะจ้าเอโอ้เด็กคีโมก็ไปด้วยครับนี่เย็นไหมเย็นเย็นมากครับคันนี้ต้องออกตัวเกียร์3เลยครับเพราะรอบช้าครับน้ำมันมีหรือเปล่ามีอยู่ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านจรวยครับผมล้อก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่าไอ้ตรงที่เททางค่อนข้างแคบครับตัวยกดัมก็ยังไม่ได้ต่อครับต้องจี้เอาครับยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะโว้ขาค่อนข้างขี้เหร่ครับพี่น้องดูครับโอ้ยขูดสีหมดเลยไว้อย่างงี้เนาะอย่าไปเต้นให้แต่แลกเกอร์หนาอยู่ครับไม่เป็นไรลุยป่าครั้งแรกครับผมนิ่มไหมนบนิ่มไหมก็นิ่มอยู่อ่ะนบบอกว่านิ่มอยู่นะเอาไหมคันนี้ไม่รู้ ถ้าเปลี่ยนยางใหม่น่าจะดีกว่านี้นะอันนี้ยังใช้ยางเดิมครับเก่านอกเดี๋ยวไปเจอที่บ่อกันเลยครับผมโอ้เจ้ามาขาวไม่รอเลยพี่น้องไปลิ้วนู่นเห็นว่าพวงมาลัยมีปัญหาครับเวลาหมุนมันได้ยินแจ๊กถึงแล้วครับบ่อตะน้อยวิ่งอยู่นู่นนี่ครับมือกล้องเราที่จะถ่ายให้เราครับเด็กขี้โมครับไม่รู้ผมจะเข้าไปข้างในได้หรือเปล่านะเป็นงานปากบ่อครับนี่ตะน้อยวิ่งเทอยู่คนเดียวตอนนี้สาแหลกก็ยังไม่ได้รัดครับคันนี้นะครับยังสายใหญ่ยังไม่ได้ใส่ให้เลยนี่ตรงนี้ผมจะเข้าได้ไหมตรงที่นั่นเนี่ยขนาดรถน้องนนท์ยังเข้ายากเลย
เข้ายากดิตรงนี้นะเปิดให้หน่อยไหมเปิดใหญ่ๆหน่อยไหมได้ไหมตอนนี้ก็เจ้ายักษ์จะเข้ามาแล้วครับไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่าตอนนี้ก็เปลี่ยนที่เข้าใหม่นะครับเข้าได้นะตอนนี้ก็เข้าได้แล้วนะครับครับแล้วถ่ายที่แมคโครแล้วก็ถ่ายที่น้ำไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็จะลองไปตอนนี้ก็จะไปใส่ดินนะครับก็รอรถตาน้อยใส่เสร็จก็ถอยใส่เลยครับตอนนี้ก็ถึงตาเจ้ายักษ์แล้วนะครับน่าจะประมาณ10 ตักนะน่าจะ10 ตัก
ดูตอนเทกันนะครับ ตอนนี้ก็เทแล้วนะครับเที่ยวแรกครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าม้าขาวกันบ้างนะครับ ลั่นมาแต่ไกลเลย เที่ยวที่2ของเจ้ายักษ์ฮะอันนี้ก็แสบตามากอะเลดหน้าแสบตาทำไมยกดำไม่ขึ้น เข้าหรือเปล่า
อนนี้ก็เสียตินจะลองขับเจ้ายักษ์ดูนะครับฝุ่นเกาะเต็มเลยครับวิ่ง2 เที่ยวฝุ่นเกาะเต็มรถเลยตอนนี้เจ้าม้าขาวติดนะครับต้องให้แม่โคมาช่วยโอ้เหลือมาช่วยแล้วตอนนี้ก็เที่ยวที่ 3ของเจ้ายักษ์แล้วครับตอนนี้ก็รอเจ้ายักษ์ใส่ดินเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตอนเทเลยนะครับมาดูกันว่าจะติดเหมือนเจ้าม้าขาวไหมนะเบี่ยงดินยุบไปนิดหนึ่งนะครับมาดูเจ้ายักษ์เทกันก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับ